เมื่อพูดถึงการปรินิพพานของพระพุทธเจ้าภาพจำที่คนส่วนใหญ่มักนึกถึงคือการบรรทมตะแคงขวาอย่างสง่างามท่ามกลางดอกสาละที่ร่วงหล่นราวกับตำนานปรำปราแต่ในแวดวงวิชาการระดับสากลวาระสุดท้ายของพระพุทธเจ้าคือหนึ่งในกรณีศึกษาทางการแพทย์และประวัติศาสตร์ที่มีการถกเถียงกันอย่างเข้มข้นที่สุดในหมู่นักภารตวิทยานักนิรุกติศาสตร์และนักพยาธิวิทยาจากสถาบันชั้นนำระดับโลกก่อนที่เราจะเข้าเนื้อหาเชิงลึกของอาหารมื้อนั้นเราต้องลบภาพจำป่าอินเดียที่ร่มรื่นในงานศิลปะทางศาสนาทิ้งไปเสียก่อนเพราะดินแดนมคธและวัชชีในศตวรรษที่ 5 ก่อนคริสตกาลคือบททดสอบขีดจำกัดความอดทนของมนุษย์อย่างแท้จริงอุณหภูมิในช่วงก่อนฤดูมรสุมพุ่งสูงทะลุมากกว่า 40 องศาเซลเซียสแหล่งน้ำตามธรรมชาติคือศูนย์รวมของเชื้อโรคอหิวาตกโรคโรคบิดและปรสิตคือภัยคุกคามที่ฆ่าชีวิตผู้คนในยุคนั้นอย่างมหาศาลพื้นที่ป่าดิบในอินเดียโบราณคือพื้นที่สีแดงที่เต็มไปด้วยสัตว์นักล่าเสือดาวเสือโคร่งที่อันตรายที่สุดคืองูพิษขนาดใหญ่และยุงก้นปล่องพาหะมาลาเรียการที่พระสงฆ์ต้องนอนโคนต้นไม้อาศัยผ้าจีวรเก่าๆคลุมกันหนาวและกันแมลงมันคือความสมบุกสมบันระดับเอาชีวิตรอดในป่าการที่พระพุทธเจ้าในวัย 80 ปีซึ่งเดินเท้าเปล่าจาริกมาตลอด 45 ปีสามารถเอาชีวิตรอดมาได้ถึงจุดนี้ถือเป็นความทนทานของร่างกายที่เหนือธรรมดาอย่างมากและในตอนท้ายสุดพระองค์ใช้เส้นทางจากปาวาไปกุสินาราซึ่งเป็นพื้นที่ราบที่ร้อนระอุอุณหภูมิในช่วงก่อนมรสุมสามารถพุ่งทะลุ 40-45 องศาเซลเซียสการเดินเท้าเปล่าหรือเดินด้วยรองเท้าหนังสัตว์แผ่นบางๆบนดินที่ร้อนจัดสำหรับชายชราอายุ 80 ปีที่กำลังมีอาการไฮโปโวเลมิกช็อกภาวะช็อกจากการเสียเลือดและน้ำอย่างหนักจากโรคทางเดินอาหารมันไม่ใช่การเดินแสวงบุญแต่มันคือการเดินสู่จุดเสี่ยงสูงสุดของชีวิตในทุกวินาทีแต่สังขารนั้นเดินทางมาถึงจุดวิกฤตสูงสุดแล้วข้อมูลทางการแพทย์ที่แฝงอยู่ในมหาปรินิพพานสูตรระบุชัดเจนว่าก่อนจะเดินทางมาถึงเมืองปาวาพระพุทธเจ้าทรงมีพระอาการประชวรอย่างสาหัสมาก่อนแล้วตั้งแต่ช่วงจำพรรษาที่เวลุวัคคามโดยมีพระอาการปวดแผ่นหลังอย่างรุนแรงและมีระบบทางเดินอาหารที่ล้มเหลวนักประวัติศาสตร์การแพทย์และผู้เชี่ยวชาญด้านพยาธิวิทยาโบราณได้ทำการวินิจฉัยโรคย้อนหลังและชี้ให้เห็นว่าอาการประชวรเรื้อรังนี้ผนวกกับสภาพความชราภาพส่งผลให้ร่างกายและระบบทางเดินอาหารของพระองค์อยู่ในสภาวะเปราะบางถึงขีดสุดเป็นเสมือนระเบิดเวลาที่รอเพียงปัจจัยเร่งเท่านั้นและปัจจัยเร่งนั้นก็มาถึงในรูปแบบของวัตถุดิบที่ชื่อว่าสุกรมัทวะจากชายที่ชื่อจุนทะในแวดวงวิชาการสุกรมัทวะคือคำศัพท์ที่สร้างข้อถกเถียงในการตีความมากที่สุดอาร์เธอร์เวลลี่นักประวัติศาสตร์และนักภาษาศาสตร์ตะวันออกได้ทำการสอบทานคัมภีร์พระไตรปิฎกฉบับภาษาจีนโบราณและพบว่าไม่มีศัพท์คำใดที่แปลความหมายถึงเนื้อหมูแต่คัมภีร์ฝ่ายมหายานกลับบันทึกว่ามันคือเห็ดชนิดหนึ่งที่เจริญเติบโตบนต้นไม้จันทร์อาร์กอร์ดอนวอตสันบิดาแห่งวิชาชาติพันธุ์วิทยาเห็ดราอธิบายด้วยหลักการทางพฤกษศาสตร์ว่าสุกรมัทวะไม่ใช่เนื้อหมูอ่อนแต่คือ Tuber indicum หรือเห็ดทรัฟเฟิลอินเดียซึ่งเป็นเห็ดใต้ดินที่มีกลิ่นเฉพาะตัวและเป็นสิ่งที่หมูป่ามักขุดขึ้นมากินไม่ว่าวัตถุดิบนั้นจะเป็นเนื้อหมูที่ถูกเก็บรักษาในอุณหภูมิ 40 องศาจนเกิดแบคทีเรียหรือเป็นเห็ดทรัฟเฟิลที่ย่อยยากอย่างยิ่งผลลัพธ์ทางการแพทย์เมื่อมันตกถึงกระเพาะของชายชราที่อยู่ในสภาวะวิกฤตขั้นสุดคือมหาวิกฤตการณ์ทางร่างกายอย่างแท้จริงจากการวิเคราะห์หลักฐานในมหาปรินิพพานสูตรข้อเท็จจริงทางการแพทย์ชี้ว่าพระพุทธเจ้าไม่ได้เสด็จดับขันปรินิพพานด้วยโรคอาหารเป็นพิษทั่วไปแต่นักวิชาการและแพทย์ลงความเห็นตรงกันว่าอาการถ่ายเป็นเลือดสดอย่างรุนแรงคือสัญญาณของภาวะช็อกจากการสูญเสียเลือดและน้ำอย่างรุนแรงหรือไฮโปโวเลมิกช็อกซึ่งสอดคล้องกับบทวิเคราะห์ของนักปราชญ์ชาวไทยอย่างสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ที่ชี้ให้เห็นถึงความจริงทางสรีรวิทยาในวาระสุดท้ายอาหารมื้อนั้นที่ร่างกายไม่สามารถย่อยได้กลายเป็นตัวเร่งให้เกิดภาวะเลือดออกในทางเดินอาหารหรือโรคบิดมีเชื้อขั้นรุนแรงส่งผลให้เกิดการตกเลือดในช่องท้องอย่างรุนแรงนี่คือสภาวะความเจ็บปวดในระดับที่ปุถุชนทั่วไปอาจหมดสติหรือทุรนทุรายจนไม่อาจมีชีวิตอยู่ได้อีกต่อไปมีเหตุการณ์หนึ่งในพระไตรปิฎกที่มักถูกละเลย
แต่นี่คือสุดยอดแห่งสัญชาตญาณการประเมินสถานการณ์และการปกป้ององค์กรเมื่อนายจุนทะนำสู่กรมัตถวะมาถวายพระพุทธเจ้าทรงฉันเพียงเล็กน้อยแล้วทรงหยุดทันทีพร้อมออกคำสั่งอย่างเด็ดขาดว่าจุนทะสู่กรมัตถวะที่เหลือท่านจงฝังเสียในหลุมเพราะเราไม่เห็นใครในโลกที่จะบริโภคอาหารนี้แล้วจะย่อยได้เลยในมุมมองของวิทยาศาสตร์ชายผู้เอาชีวิตรอดจากการฉันอาหารในบาตรที่ปะปนกันทุกรูปแบบมาถึง45 ปีประสาทสัมผัสทางการรับรสและดมกลิ่นย่อมมีความเฉียบคมกว่าคนปกติเมื่ออาหารสัมผัสลิ้นพระองค์อาจรับรู้ได้ทันทีถึงความผิดปกติของกลิ่นหรือสัมผัสได้ถึงลักษณะของเห็ดที่อาจมีพิษทันทีที่อาหารตกถึงกระเพาะอาการปวดเค้นในช่องท้องจากภาวะทางเดินอาหารที่ล้มเหลวเฉียบพลันก็กำเริบขึ้นร่างกายส่งสัญญาณเตือนภัยขั้นวิกฤตว่าระบบภายในกำลังจะพังทลายในเสี้ยววินาทีนั้นแทนที่พระองค์จะแสดงอาการตื่นตระหนกกลับทรงกลืนมันลงไปเพื่อรักษาสรณะและศรัทธาของผู้ถวายพร้อมกับประเมินสถานการณ์อย่างเยือกเย็นว่าหากปล่อยให้ภิกษุรูปอื่นชั้นอาหารนี้ต่อท่ามกลางยุคที่โรคระบาดรุนแรงมันจะกลายเป็นโศกนาฏกรรมที่อาจฆ่าชีวิตพระมหาเถระชั้นผู้ใหญ่ไปจนหมดสิ้นคำสั่งให้ฝังดินทันทีคือการจัดการวิกฤตที่เฉียบขาดและรวดเร็วที่สุดของสภาวะผู้นำจุนทะตั้งใจคัดสรรวัตถุดิบที่ล้ำค่าและหายากที่สุดมาปรุงอย่างสุดฝีมือเพื่อถวายแด่มหาบุรุษที่เขาศรัทธาอย่างหมดหัวใจทว่าภาพที่ปรากฏตรงหน้าคืออาหารชั้นเลิศของเขากลับกลายเป็นสิ่งที่ทำให้พระศาสดาทรุดลงและประชวรอย่างหนักจินตนาการถึงสภาวะจิตใจของจุนทะในวินาทีนั้นมันไม่ใช่เพียงความรู้สึกผิดธรรมดาแต่มันคือการพังทลายทางจิตวิญญาณเขากำลังจะกลายเป็นผู้ปลิดชีพศาสดากำลังจะถูกประณามจากคณะสงฆ์ถูกจารึกชื่อในประวัติศาสตร์ว่าเป็นต้นเหตุแห่งการดับขันและอาจถูกรุมประชาทัณฑ์จากชาวเมืองมันละจิตใจของจุนทะในเวลานั้นต้องแตกสลายและตกอยู่ในห้วงทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัสหลังจากเสด็จออกจากบ้านนายจุนทะพระพุทธเจ้าต้องเผชิญกับเส้นทางที่เรียกว่าการยาตราสู่วาระสุดท้ายของชีวิตร่างกายของพระองค์อยู่ในภาวะไฮโปโวเลมิกช็อกเสียเลือดเสียน้ำความดันโลหิตตกอย่างรุนแรงส่งกระหายน้ำจนต้องรับสั่งให้พระอานนท์ไปตักน้ำขุ่นๆที่เกวียนเพิ่งวิ่งผ่านขึ้นมาให้ดื่มเพราะร่างกายไม่อาจทนทานได้อีกต่อไปต้องหยุดพักใต้ต้นไม้ไม่ใช่เพื่อความวิเวกแต่เพราะสังขารไม่อาจก้าวเดินต่อไปได้แต่ท่ามกลางความเจ็บปวดระดับที่ฉีกถึงอวัยวะภายในสิ่งที่อยู่ในห้วงคำนึงของพระพุทธเจ้าไม่ใช่ความโกรธแค้นความหวาดกลัวต่อมฤตยูหรือการกังวลถึงความยิ่งใหญ่ของศาสนาแต่พระองค์กำลังทรงคำนึงถึงหัวใจที่กำลังจะแตกสลายของชายช่างทองที่ชื่อจุนทะพระพุทธเจ้าทรงเรียกพระอานนท์เข้ามาใกล้แล้วรับสั่งคำสั่งสุดท้ายที่เป็นดั่งศิลปะขั้นสูงทางจิตวิทยาพระองค์ตรัสว่าอานนท์หากมีใครไปทำให้จุนทะเดือดร้อนใจว่าพระพุทธเจ้าปรินิพพานเพราะอาหารของเขาเธอจงไปบอกจุนทะว่าบิณฑบาตที่มีอานิสงส์สูงสุดผลบุญสูงสุดในโลกนี้มีอยู่เพียง2 มื้อเท่านั้นคือมื้อที่นางสุชาดาถวายก่อนเราตรัสรู้และมื้อที่จุนทะถวายก่อนเราปรินิพพานนี่คือความยิ่งใหญ่ในวินาทีที่ร่างกายกำลังจะดับสูญพระองค์กลับทรงใช้สติปัญญาขั้นสูงสุดในการปรับโครงสร้างความหมายของเหตุการณ์ทั้งหมดทรงพลิกสถานะของจุนทะจากต้นเหตุแห่งความสูญเสียให้กลายเป็นมหาอุบาสกผู้ประคับประคองวาระสุดท้ายพระราชดำรัสเพียงประโยคเดียวนี้คือเกราะคุ้มกันภัยที่แข็งแกร่งที่สุดที่พระพุทธเจ้าทรงมอบให้กับจุนทะสยบข้อครหาจากพระสงฆ์และชาวเมืองทั้งปวงเพราะพระพุทธเจ้าได้ทรงมอบสถานะมหากุศลให้กับอาหารมื้อนี้ด้วยพระองค์เองแล้วมันคือการเยียวยาทางจิตวิทยาและการปลดเปลื้องความรู้สึกผิดในใจมนุษย์อย่างหมดจดและงดงามที่สุดที่กระทำโดยผู้ที่ลมหายใจกำลังจะขาดห่วงความลับในมื้อสุดท้ายไม่ใช่อภินิหารหรือเรื่องราวเหนือธรรมชาติแต่มันคือความจริงอันหนักหน่วงของหลักชีววิทยาและกฎแห่งไตรลักษณ์สิ่งที่ทำให้พระพุทธเจ้าทรงยิ่งใหญ่เหนือผู้ใดไม่ใช่การมีสรีระที่ต้านทานพิษภัยได้หรือการใช้ฤทธิ์ดลบันดาลให้ความเจ็บปวดสูญสิ้นไปแต่ความยิ่งใหญ่ที่แท้จริงคือการที่พระองค์ทรงมีสรีระมีความเจ็บปวดและต้องเผชิญกับความตายอย่างแสนสาหัสเช่นมนุษย์สามัญ
แต่ท่ามกลางความเสื่อมโทรมของสังขารและสภาพแวดล้อมนั้น พระสติปัญญาของพระองค์กลับยังคงความเยือกเย็นประเมินวิกฤตการณ์อย่างเฉียบขาดและแผ่ขยายพระเมตตาไปกอบกู้จิตวิญญาณของมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งที่กำลังแตกสลายให้สามารถกลับมายืนหยัดได้อีกครั้งนี่คือความศักดิ์สิทธิ์ที่สามารถอธิบายได้ด้วยหลักการทางจิตวิทยานี่คือหลักฐานเชิงประจักษ์ที่พิสูจน์ว่าเหตุใดพุทธธรรมของมหาบุรุษผู้นี้จึงยังคงอย่างรากลึกและอยู่ยงคงกระพันมาได้ยาวนานกว่า 2,500 ปีโดยไม่ต้องพึ่งพิงปาฏิหาริย์ใดๆเลยมาร่วมกันถอดรหัสกลไกของจิตสำนึกผ่านหลักปรัชญาโบราณพลังแห่งการตื่นรู้ทางจิตวิทยาและความลับของจิตที่เชื่อมโยงกับจักรวาลเพื่อค้นหาความหมายที่แท้จริงของชีวิตและการสร้างสมดุลจากภายในคลิกชมวิดีโอเพิ่มเติมได้ที่เพลย์ลิสต์จิตวิญญาณและปัญญายาณ Spirituality and Consciousness ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอตอนนี้ได้เลยค่ะขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะโปรดอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์อัปเดตจาก Histozone ค่ะ